สวัสดีพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับไลฟ์นี้นะพี่รักก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับ License VMware นะครับเมื่อวานเนี่ยบอกพวกเราไปรอบหนึ่งแล้วนะครับแต่เพิ่นว่าวันนี้เองเนี่ยตัวพี่รักเองเนี่ยก็ยังได้ทำงานที่จะต้องใช้ License VMware ในการที่จะ Purpose ให้กับนะฮะคนที่อยากใช้บริการงาน IT Service IT Solution ที่กำลังดีไซน์อยู่นะครับ เรื่อง License VMware เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ฮอตมากๆนะเป็นประเด็นฮอตสุดๆเลยนะครับ License VMware นะครับเพราะว่ามันมีคนเดือดร้อนทั่วโลกแหละไม่ใช่ประเทศไทยประเทศเดียวนะครับทีนี้จะมาเล่าให้ฟังต่อยอดจากเมื่อวานนะเล่าให้ฟังต่อยอดจากเมื่อวานเนี่ยมีบางจุดที่นะครับเล่าไปแล้วนะครับเดี๋ยวพอฟังคลิปนั้นจะตกใจมากเกินไปนะครับก็สำหรับวันนี้เองนะผมได้คุยกับนะ VMware นะครับจริงๆไม่ใช่ VMware หรอกคนที่ดู Product VMware ใน Level Distributor นะครับ Level Distributor พวกเราเข้าใจใช่ไหม VMware คือ Vendor Software Vendor นะครับหรือ Solution หรือ Service Vendor เขาเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์นะเวลาเขาจะขายเนี่ย VMware เขาไม่ได้ขายตรงไง VMware เขาจะขายผ่านตัวแทนจำหน่ายนะครับเดิมทีเขาก็จะมีตัวแทนจำหน่ายที่เป็นถูกแต่งตั้งใช่ไหม VMware จะแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายอย่างเช่น distributor ชื่อ SIS PST ECS หรือ blah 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 ที่เขาแต่งตั้งนะครับพอเกิดการถูกซื้อกิจการโดยบอทคอมใช่ไหมมาซื้อกิจการนะครับตอนนี้สิ่งที่เขากำลังทำอยู่ก็คือกำลังปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในนะครับจริงๆเขาควบรวมกิจการกันอะไรเรียบร้อยแล้วล่ะนะพอควบรวมกิจการเสร็จปุ๊บเนี่ยเกมมันเชนกิ้งแล้วเดิมทีเนี่ยเขาเคย VMware เองเนี่ยนะครับเคยแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยเนี่ยมี1 2 3ปัจจุบันเนี่ยการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายของ VMware ภายใต้การถูกซื้อโดย Broadcom เนี่ยเขามีนโยบายที่เปลี่ยนแปลงไปมีนโยบายที่จะแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายเนี่ยที่แตกต่างจากเดิมดังนั้นเนี่ยคนที่เคยเป็นตัวแทนจำหน่ายในไทยนะตอนนี้นะไม่สามารถที่จะพูดได้เหมือนเดิมว่าตัวเองได้ถูกแต่งตั้งหรือเปล่าตอนนี้มันชัดเจนมากยิ่งขึ้นว่า distributor เนี่ยที่ถูกแต่งตั้งเนี่ยมันมีน้อยรายมากยิ่งขึ้นนะครับมีน้อยรายมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ตรงนี้ผมอาจจะไม่สามารถที่จะมาพูดตรงนี้ได้ว่าใครแต่งตั้งอะไรยังไงบ้างนะครับไม่นะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นละเมิดกติกาอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเนาะแต่ทีเนี้ยสาระสำคัญมันอยู่ตรงอย่างนี้ครับว่าแน่นอนว่า vSphere ปกตินะเอา general ที่พวกเราใช้งานก่อนนะครับตอนนี้เดิมทีพวกเราเคยคุ้นชินว่าเวลาซื้อ License VMware เนี่ยซื้อแบบที่ถูกที่สุดก็คือซื้อแบบ Essential คิดธรรมดานะครับอันนี้มีประโยชน์อย่างเดียวก็คือเอาไว้ manage ได้หลายโฮสต์นะ manage หลายโฮสต์จากจุดเดียวมี vCenter เช่นเดียวกันแต่ฟีเจอร์อะไรไม่มีเลยอันนี้ครับอันนี้ถ้าเอาเลเซนไปใส่ก็จะแค่เป็น hypervisor ธรรมดาอันนี้ไม่มีขายแล้วในปัจจุบันไม่มีขายแล้ว essential kit ที่เลเซน3โหนดนั่นน่ะไม่มีขายแล้วนะครับกะว่าจะทำแบ็กอัพแล้วเอาตัวนี้ไปเปิด storage API ให้ Veeam แบ็กอัพได้ให้ซอฟต์แวร์ต่างๆมาแบ็กอัพได้อย่างเงี้ยไม่มีละ Essential Plus ก็ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นไม่มีแล้วไม่มีการขายแบบ perpetual แล้วมีแต่การขายแบบ subscription เดิมทีการขายหรือพวกเราซื้อเนี่ยนะครับเขาจะคิดต่อ CPU หรือเรียกว่า per CPU per processor ถูกไหมเซิร์ฟเวอร์มี1 เครื่อง 2 เครื่อง 3 เครื่องเราจะซื้อแบบ per processor 1 เครื่องนี้มี2 CPU ก็2 license vSphere Standard ต่อ MA 2 license 1 เครื่อง2 CPU คุณมีอยู่6 CPU 3 โหนดก็6 license เดิมนะของเดิมนะตอนนี้ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วนะครับทีนี้วิธีการซื้อแบบใหม่นะครับซึ่งอันนี้ผมก็พูดไปในคลิปเมื่อวานเลยนะ
วิธีการซื้อแบบใหม่นะครับที่จะชัดเจนมากยิ่งขึ้นในการคุยให้ฟังต่อไปนี้ก็คือแน่นอนว่านะคนที่เดิมทีมี vSphere สมมติซื้อ vSphere ปีล่าสุดนะครับ MA ยังมีอยู่ MA ของ vSphere 8ยังมีอยู่สิ้นปีทำยังไงนะครับสิ้นปีก็คุณก็จะขอราคามาใช่ไหมครับขอราคาพี่รักครับขอราคาต่อ MA vSphere Standard นะครับ2 CPU นะครับพี่รักก็จะส่งไปขอราคาพี่รักก็จะโดนตีกลับมาว่าคุณรักกลับไปดูว่า2 CPU ที่ขอมามันมีกี่คอสมมตินะครับดังนั้นเราก็ต้องคุยกันว่าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่เป็นระบบโปรดักชันปัจจุบันเนี่ยเครื่องที่จะต่อ MA 2 CPU เนี่ย CPU ละ12 คอนะครับ CPU ละ12 คอนะเขาก็จะให้นะครับเขาก็จะให้เราเนี่ยส่ง CPU คอเข้าไปนะผมรู้สึกว่าจำนวนคอที่เขาขายเนี่ยมันมีมินิมัมอยู่นะน่าจะเป็น8 CPU คอเลยเส้นถ้าจำไม่ผิดนะถ้าจำไม่ผิดนะครับคืออย่างเช่นคุณใช้ virtualization นะครับสมมตินะ16 CPU core นะครับคุณก็จะต้องซื้อ Ryzen 16 CPU core Ryzen ถ้าคุณซื้อ8 core แต่เขาจะมีมินิมัมว่าสมมติ16 core คุณมันจะมีมินิมัมอยู่ตรงเนี้ยลืมเอาตัวเลขมาเหมือนกันนะแต่จะมีมินิมัมอยู่นะครับคำว่ามินิมัมหมายความว่าเผอิญ CPU ของคุณเนี่ยมัน8 คอมันใช่มัน8 คอแต่เขาบอกว่าซื้อ Ryzen เนี่ยอย่างน้อยคุณต้องซื้อ16 คอ Ryzen เนี่ยเป็นต้นนะครับแทนที่คุณจะได้ซื้อ8 คอเพราะคุณมี CPU จริง8 คอใช่ไหมครับ Ryzen ที่คุณซื้อก็ต้องเป็น16 คอ Ryzen อย่างน้อยเป็นต้นนะ for example นะครับแต่ว่าแน่นอนว่าในโปรดักชันได้หลายที่มัน CPU คอมันเยอะอยู่แล้วล่ะนะครับเดิมนะครับเรามี CPU 12 คอคูณ2 24นะครับถ้าเทียบกับของเดิมเท่าที่ผมไปถามเข้ามานะของเดิมเนี่ยนะครับเดิมที่เราต่อ MA นะต่อปีสมมุติเวลาคุณต่อ MA คุณจะต้องต่อ vSphere Ryzen สมมติติ้งต่างว่าเราใช้ Standard Edition คุณก็ต้องต่อ Ryzen ของ vCenter ใช่ปะเวลาเราต่อถูกไหมครับเราต้องต่อ vSphere Standard Ryzen และ vCenter เพราะ vCenter เป็นตัว manage ตัวจัดการต้องต่อเป็นทั้งหมดอย่างถูกต้องทั้งหมดนะครับพอเวลาคุณจะต่อ MA ปีใหม่นะครับคุณจะต้องเขาจะแปลงไลเซนเดิมเป็นไลเซนใหม่นะครับถ้าของเดิมคุณจะต้องซื้อไลเซน MA แบบ CPU per processor ของ vSphere Standard และ vCenter ของใหม่มันจะมีเฉพาะต่อsubscription นะครับ prepaid เขาจะเป็น prepaid นะ per CPU core for vSphere Standard Edition นะครับมินิมัมสุดที่ซื้อในตอนนี้คือ Standard Edition แบบ Subscription Prepaid License Core นะครับและมีข้อจำกัดอยู่ว่ามินิมัมกี่คอผมจำไม่ได้นะครับแต่มันมีข้อแตกต่างตรงที่ในแพ็กเกจ Subscription มันจะมี vSphere Standard นะครับมันจะมี vSphere Standard และ vCenter Standard ติดมาให้เป็นปกติเลยนะเขาบอกเขาคิดมาแล้วเดิมทีลูกค้าก็ต้องต่อทั้ง vSphere Ryzen และ vCenter Ryzen นะครับแพ็คใหม่มินิมัมเริ่มต้นคือ vSphere Standard Subscription 1 ปี 2 ปี 3 ปีเลือกซื้อได้แต่ข้างใน Subscription นั้นเนี่ยนะครับคิดเป็นคอนี่นะรวมให้ใช้ vCenter Standard และให้ใช้ vSphere Standard ได้นี่คือข้อดีโดยรวมราคามาแล้วเขาบอกว่ามันจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละนะครับจะอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละราคาจะไม่ได้แตกต่างกันมากนะครับเพราะเขาเองก็
ต้องไปทำการบ้านตรงนี้มาตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะแพงขึ้นนะครับมันน่าจะแพงขึ้นนะโอ้แสงสีเสียงดีไหมเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาอยู่ทักทายพี่รักได้นะครับทักทายได้ครับเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมวันนี้ที่เชียงใหม่มันอากาศหนาวเย็นครึ้มเลยนะครับพวกเราอยู่ที่ไหนบ้างครับมีไหมใครอยู่ขอนแก่นมีไหมครับโอ้ไม่เอาดีกว่าไม่เอาฟิลเตอร์ดีกว่านะครับใครอยู่ขอนแก่นบ้างครับใครอยู่กาฬสินธุ์บ้างครับใครอยู่อุดรใครอยู่ภาคใต้บอกผมได้นะฮะเดี๋ยวนะโอเคครับทีนี้ต่อนะครับต่อนะแล้วนะครับของเดิมแน่นอนว่าถ้าพวกเราใช้อยู่ตอนเนี้ยเราไม่ต่อเลเส้นอ่ะได้ไหมก็แน่นอนว่าได้อยู่แล้วของเดิมที่พวกเราใช้อยู่ทุกวันนี้ถ้าเป็น VMware vSphere บวกพวก vCenter เนี่ยนะครับเวลาเราซื้อปุ๊บถ้าซื้อใหม่ก็คือบวกsubscription 1 ปีอยู่แล้วต้องบันเดิลแล้วก็บวก support นะครับอยู่แล้วถ้าช่วงเวลา1 ปีที่เราซื้อแล้วมันมีเวอร์ชันใหม่เราก็ได้สิทธิ์อัปเกรดช่วงนี้นะที่ยังมันไม่ expire นี่นะเรายังได้สิทธิ์ที่จะอัปเดตนะครับนะแต่โดยปกติมันไม่ค่อยนะครับที่จะนั่นหรอกซื้อเวอร์ชัน8ก็ใช้เวอร์ชัน8ได้นั่นแหละนะครับแต่อาจจะมีอัปเดตพวก U อัปเดตต่างๆเนี่ยได้นะทีนี้เนี่ยไอของเดิมไม่ต่อก็ไม่มีปัญหาอะไรแค่ขาดเรื่องซัพพอร์ตถ้าพวกเราดูแลระบบได้อะไรต่างๆได้ก็ไม่มีประเด็นแต่แน่นอนอัปเดตอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องเช็คเพราะว่าผมเองเนี่ยไม่ได้มีเข้าพอร์ทัลได้นะครับพวกเราเนี่ยที่ซื้อใช่ไหมครับจะมีเข้าไปพอร์ทัลของ VMware ได้ที่มันจะโหลดพวกอัปเดตอะไรต่างๆนะแต่จริงๆมี Account VMware มันก็โหลดได้นะครับมันก็โหลดได้สำหรับคนที่จะต่อไลเซนส์ใหม่นะในปี2567นี้เป็น1 ปี2 ปี3 ปีนะเท่าที่ผมเช็คก็คือว่าถ้าสมมุติเราต่อไปปีหน้ามันจะหมดใช่ไหมปีหน้าไลเซนส์มันจะ expire เมื่อวานนี้ผมบอกว่าถ้ามัน expire เนี่ยฟีเจอร์มันจะหายไปหรือเปล่าจาก vSphere Standard มันจะกลายเป็น ESXi หรือเปล่าอันนี้สำคัญซึ่งผมก็ได้รับคำตอบว่าไม่หายไปนะครับไม่หายไปนะครับ vCenter vSphere Standard vSphere Enterprise Plus หลังจากที่ซื้อ Subscription ไปนะ Subscription ขาดนะสาเหตุที่ต้องถามโจทย์ก็คือ1เราสามารถวางแผนต่อก่อนได้อันนี้ไม่มีปัญหาสมมติเราใช้ vSphere อยู่เราจะต่อก่อนที่มันจะ expire subscription expire อันนี้ไม่มีปัญหาไอ้ที่กังวลคือบางทีเนี่ยงบประมาณไม่มาหรือเงินเจ้านายไม่ approve เงี้ยนะครับหรือลืมดูอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเฮ้ย vSphere subscription expire เฮ้ยถ้ามัน expire แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับมันจะกลายเป็น vSphere ESXi ธรรมดาฟีเจอร์หายไหม HA นั่นโน่นนี่เคยมีทำไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยผมก็ถามมาเพราะผมก็มันก็ต้องนึกว่าเฮ้ยเราออกแบบระบบเราเป็น System Design เราเป็น Solution Design แล้วก็ต้องมานั่งมีคำถามตรงนี้ถูกไหมครับคำตอบชัดเจนนะครับตอนนี้เขาบอกผมนะชัดเจนว่าถ้ามัน expire ฟีเจอร์ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับไม่ได้ถูกถอดฟีเจอร์ออกไปแต่สิ่งที่จะไม่ได้หลังจากที่ subscription expire แล้วก็คือว่าแน่นอนขอ support ไม่ได้เปิดเคสไม่ได้เราขอ support จาก VMware ไม่ได้นะเห็นไหมฮะถ้ามัน expire นะครับถ้ามัน expire แล้วนะก็กำลังจะบอกว่าไม่ได้ตอนแรกคิดว่ามันร้ายแรงฮะโอ้ไม่ร้ายแรงอย่างที่ผมเข้าใจไปเองเมื่อวานนะที่ผมคุยในคลิปก่อนหน้าที่ไลฟ์สดนะครับก็กลัวพวกเรามาดูคลิปนั้นแล้วก็โอ้ตายแล้วนะครับแล้วก็มันจะส่งผลกับเรื่องแบ็กอัพเมื่อวานนี้ที่บอกว่าเฮ้ยใครนี่นะที่ใช้แบ็กอัพวีมหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเผื่อว่าคุณลืมต่อ subscription แล้วมัน expire storage API มันกลับไปสู่สถานะแบบvSphere ESXi อย่างเงี้ยนะครับวีมที่เคยเกาะมันพวกวีมเนี่ยมันจะมีปลั๊กอินตัวหนึ่งซึ่งมันเชื่อมต่อ
กับ vSphere ก็คือ storage API ถ้าไอ้เจ้านี่ไม่มี license เนี่ย storage API มันจะถูก disable การทำงานนะครับที่ผมกังวลก็คือเผื่อมันกลับเด้งกลับไปเป็นแบบไม่มี license อย่างเงี้ยอันนี้จะ backup ไม่ได้ไงเดี๋ยวจะมีปัญหาเรื่องแผน BCP อะไรเงี้ยก็กังวลโดยสรุปแล้วนะคือในปีใหม่2566นะครับใครจะทำการต่อ MA แบบเดิมไม่มีแล้วไม่มีแบบ per processor สำหรับเดิมที่เป็น perpetual จะถูกแปลง license เป็น core license เราก็ต้องกลับไปนับ core ของ CPU ในระบบ cluster ของเรานะครับเอา core มาคูณตัวเริ่มต้นที่ขายก็คือ vSphere Standard Subscription 1 year 2 year 3 year ก็ได้ใน subscription นี้เราจะได้ license vSphere Standard บวก vCenter Standard มาให้เลยก็ถือว่าโอเคนะครับราคาเมื่อเทียบกับแบบเดิมเขาบอกว่าอยู่ราวๆเดียวกันอยู่ราวๆเดียวกันราคานะแต่ผมบอกราคาไม่ได้นะราคาอยู่ราวๆเดียวกันกับโมเดลแบบเดิมนะครับถ้าคุณใช้แบบ subscription ครบ1 ปีแล้วคุณต่อไม่ทันก็จะเกิดการ expire subscription expire ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการ subscription expire ก็คือไม่สามารถขอ support ได้ไม่สามารถอัปเกรดเวอร์ชันนั่นโน่นนี่ได้ก็ว่ากันไปเผื่อมีเวอร์ชันใหม่มาจาก8เป็น9อะไรเงี้ยปกติจาก7จาก8เนี้ยถ้าเป็น 8.1.2.3 มันก็อยู่ใน8นะไม่มีปัญหาถ้า8เป็น9เนี้ยคุณอัปเกรด9ไม่ได้นะครับแต่ฟีเจอร์ไม่ได้หายไปนะโดยสรุปนะฟีเจอร์ไม่ได้หายไปยังคงใช้ได้ดังนั้นถ้าเราทำบัดเจ็ตแล้ว PO เนี่ยมันออกช้าสั่งซื้อช้ามันไม่ได้อันนี้ก็คลายความกังวลไม่ใช่กังวลของพวกเราได้คลายความกังวลเลยล่ะเมื่อวานผมยังโหถ้าเป็นอย่างนี้น่ากลัวเหมือนกันนะอะไรอย่างนี้ครับเนาะนั่นแหละฮะเอามาฝากครับเพราะว่าแล้วก็อื่นๆหลายๆอย่างนะครับตอนนี้เอาเข้าจริงๆเนี่ยโครงสร้างการจัดการของ VMware ในประเทศไทยเขายังไม่เรียบร้อยดี 100% นะคน VMware ก็ปรับเปลี่ยนกันพอสมควรนะครับเดิมทีเรายังรู้จักคนใน VMware บ้างนะแต่ตอนนี้น่าจะปรับเปลี่ยนไปเยอะแม้กระทั่ง distributor อย่างเงี้ยเขาก็มีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างไปเยอะนะครับหลายๆก็นั่นแหละครับก็มีการเปลี่ยนแปลงเนาะดังนั้นเนี่ยเราในฐานะที่เป็นคนไอทีเราก็คงต้องเช็คต้องติดตามข่าวต้องวางแผนนะครับที่มาเล่าให้ฟังก็เพราะว่าพวกเราเองเนี่ยเป็นคนไอทีสิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่แล้วคือการทำแผนค่าใช้จ่ายใช่ไหมครับหลายๆท่านต้องทำแผนค่าใช้จ่ายเพื่อที่จะวางว่าบัดเจ็ตติ้งในการที่จะทำเรื่องต่อ subscription ต่อ MA ต่ออะไรทั้งหลายทั้งปวงมันก็ต้องมีความชัดเจนนะอันไหนที่มัน critical มันจะได้เร่งก่อนและเคสนี้ผมก็มาบอกเพื่อที่จะต้องเตรียมตัวนะครับมาแก้ข่าวที่เมื่อวานนี้มันกลับไปเป็นฟีเจอร์แบบธรรมดาหรือเปล่าเพราะถ้าเป็นแบบนั้นกระทบกับธุรกิจเลยกระทบกับระบบใหญ่ๆของเราเลยก็น่าจะทำให้พวกเรานี่เบาใจมากยิ่งขึ้นเนาะโอเคครับเงียบฉี่เลยฮะพวกเราไม่มีการทักทายผมเลยนะครับทักทายกันหน่อยก็ได้นะครับก็ผมมาไลฟ์ชั่วคราวนะครับให้ฟังนะครับแก้ข่าวที่คุยไปเมื่อวานนะครับหวังว่าจะเกิดประโยชน์นะครับก็พอมาคุยแบบนี้มันตะกุกตะกักการที่มาไลฟ์สดแบบนี้กับการที่ผมนั่งอัดคลิปวิดีโอนี้บอกเลยนะครับว่ามันต่างกันแบบนี้ผมต้องถ้าอัดวิดีโอเนี่ยผมยังสามารถที่จะอัดแล้วก็มันส่วนตัวไงนะครับแต่พออย่างเงี้ยเกิดความผิดพลาดอะไรอากับกริยาอะไรต่างเนี่ยมันไม่โอเคเนี่ยก็มันก็น่าอายเหมือนกันนะครับก็ขอบคุณมากมีอีกอันนึงเพิ่มเติมให้นึกออก VMware เดิมทีมันจะมี VMware ที่เป็นพวกตระกูล Client เขาเรียก Horizon View นะครับเขาเรียกว่า Horizon View พวกตระกูล Horizon ทั้งหลาย Horizon Workspace Horizon
อะไรวันอะไรทั้งหลายนั่นแหละนะครับผมจำชื่อมันไม่ได้แต่ว่าตระกูล VDI ตระกูล VDI Virtual Desktop Infrastructure ของ Microsoft ที่เป็น Virtual Desktop พวก Borderline Desktop นั่นแหละมันจะถูกแยกออกเป็น Business Unit หนึ่งเดิมทีเนี่ยตัวแทนจำหน่ายที่ถูกแต่งตั้งในหนึ่งรายเนี่ยเขาจะสามารถขายผลิตภัณฑ์ VMware ได้เยอะเลยได้กว้างแต่ตอนนี้เท่าที่ผมถามนะครับตัวแทนจำหน่ายเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจว่าเขาจะได้ถูกอนุมัติให้ทำตลาด VMware ฝั่ง VDI หรือเปล่าดังนั้นเนี่ยถ้าขอราคาไปก็อาจจะยังไม่แน่ใจว่าจะได้ราคามาหรือเปล่านะครับความชัดเจนของ VMware นะเขาบอกว่าน่าจะเดือนมีนาคมปีนี้ก็เดือนนี้ก็จะปลายเดือนมกราแล้วนะครับถ้าจะมีข่าวชัดเจนขึ้นก็กุมภามีนานั่นแหละที่จะชัดเจนขึ้นพวกเราก็จะได้ไม่ต้องตกอกตกใจหรืออะไรพวกนี้นะครับถามว่าเราทำไมต้องตกอกตกใจก็เพราะว่าตอนนี้เกือบทุกองค์กรใช้ VMware เกือบทุกองค์กรใช้ VMware นะครับเป็นโปรดักชันมีบ้างที่เป็น Microsoft Hyper-V นะครับหรือมีบ้างแหละที่ใช้พวก Nutanix SCI อะไรพวกนี้ก็มีเยอะอยู่ไม่ใช่ว่ามีบ้างก็มีเยอะอยู่นะครับแต่คนจำนวนมากใช้ VMware นะครับแล้วพวกเราก็มีทักษะ VMware กันถูกไหมนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับโอเคถ้าหากมีอะไรที่น่าสนใจเดี๋ยวยังไงผมจะเอามาเล่าให้ฟังบางทีอัดคลิปวิดีโอกว่าจะมาตัดต่ออะไรเงี้ยไอ้แบบนี้ดีกว่านะครับแต่อาจจะไม่ได้มีกราฟิกนั่นโน่นนี่เพราะว่าเปิดมือถือแล้วก็คุยกับพวกเราเลยนะครับโอเคครับเจอกันอีกไลฟ์ต่อไปนะครับสวัสดีครับ